ไม่สุกก็สุกช้าก็ไหม้หนังไม่ไหม้เลยหลอกปลาเสียแล้วเดี๋ยวนะครับน้ำลงถ้าคอนี่แห้งได้แล้วประมาณ10 นาทีก็ได้กินแล้วไม่ต้องลงเวลาเรียนดีๆก็มองสวย
ไปแล้วมาอย่างเดียวไปเลยไปเลย
ใหญ่มึงไม่เล็กไก่ตัวใหญ่มึงไม่เล็กร้อนไปนะ